ก็มาเริ่มออกเดินทางกันเลยนะคะสำหรับทริปหนีมาเที่ยวญี่ปุ่นนี้นะคะ เราก็ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิตอนประมาณ3 ทุ่มครึ่งนะคะครั้งนี้เนี่ยเราได้นั่งสายการบิน Japan Airlines นะคะเหมาะกับทริปนี้มากๆเลยเพราะว่าทริปนี้เป็นทริปที่เราจะต้องไปแคมปิ้งที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะสายการบิน Japan Airlines ก็จะสามารถโหลดกระเป๋าได้2ใบนะคะใบละ23กิโลนะคะแล้วเราก็มาถึงที่สนามบินฮาเนดะตอนประมาณ5:00กว่าๆนะคะนั่งรอรอบรถบัสลิมูซีนเพื่อที่จะเข้าเมืองไปพักแถวคาบุกิโจกันนะคะชมวิวเมืองมาเรื่อยๆเนาะประมาณสักเกือบ10 โมงเราก็มาถึงที่คาบุกิโจทาวเวอร์แล้วนะคะที่พักของเราในคืนนี้นะคะก็จะชื่อว่า Premier Hotel Cabin Shinjuku นะคะก็นี้จะเป็นห้องพักของเรานะคะเข้ามาก็จะเป็นทางเข้าแบบก็แคบๆแหละสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็ยิ่งอยู่แถวชินจูกุด้วยเนาะก็จะยิ่งแคบแล้วก็เข้ามาตรงนี้ทางเดินก็กางกระเป๋าได้ใหญ่ๆสักกระเป๋าหนึ่งนะแล้วก็เข้ามาตรงนี้จะเป็นเตียงก็เล็กกว่าควีนไซส์นะเรารู้สึกว่าค่อนข้างจะกระทัดรัดนะคะมีโต๊ะเขียนหนังสือให้แต่งหน้าได้มีปลั๊กให้ตรงนี้นะมีทีวีมีอะไรอย่างนี้ให้นะคะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ไว้ของได้อีกหน่อยนะคะอาจจะแบบพวกถุงช้อปปิ้งอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็วิวก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เป็นพวกแบบว่าตึกอะไรเนาะซอกตึกเราอยู่ชั้น6นะคะนี่ที่ได้มาแล้วก็ทีวีนะแล้วก็ข้างๆทีวีก็เป็นพวกเนี่ยแหละมีน้ำเปล่าให้แล้วก็มีกาต้มน้ำมีชามีพวกไดร์เป่าผมอะไรให้หมดนะคะมีตู้เซฟเล็กๆให้ด้วยแล้วก็ตู้เย็นเล็กๆให้นะเครื่องฟอกอากาศแล้วเดี๋ยวมาดูห้องน้ำโอเคห้องน้ำก็สะอาดมากประมาณนี้แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัวเปลี่ยนให้ทุกวันนะคะตรงทางเดินตรงนี้นะคะก็มีทางเข้าเนาะให้ดูอีกทีค่อนข้างจะแคบอะแต่ว่าก็ยังมีที่แขวนพวกเสื้อโค้ทอะไรให้มีกระจกที่นี่นะคะอาจจะเล็กหน่อยนะสำหรับเราก็ถือว่าแบบเล็กกระทัดรัดมากๆแต่ว่าข้อดีก็คือจะแบบอยู่ใจกลางชินจูกุอะไรอย่างนี้นะอาจจะแบบอยู่แถวคาบุกิโจอะไรอย่างนี้เนาะบางคนอาจจะรู้สึกว่าคาบุกิโจน่ากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็เท่าที่เราแบบเดินมาตอนเช้าตั้งแต่มาเช็คอินมาฝากกระเป๋าตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยจนตอนเย็นคนจะคึกคักกว่าเนาะแต่ว่าตอนเช้าก็ไม่มีอะไรคือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะทุกคนมันก็แบบสามารถแบบว่าเข้าออกได้ตามปกติอะรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ไปทำตัวอะไรแปลกๆหรือว่าไปย่านที่มันตอนกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอะเราว่ามันปลอดภัยนะแล้วก็อาจจะเป็นอีกตัวเรื่องนึงเนาะสำหรับคนที่แบบว่าสนใจจะมาพักที่นี่ก็คือเรารู้สึกว่าด้วยความที่ครั้งนี้เรากระเป๋าเยอะคือแบบเรามาแคมปิ้งด้วยอะไรด้วยเนาะเรานั่งสายการบิน Japan Airlines มาแล้วมันโหลดกระเป๋าได้คนละ2ใบเพราะฉะนั้นเราจะมีกระเป๋าค่อนข้างเยอะเราก็เลยจะนั่งบัสปกติเราจะเวลาเข้าเมืองเราจะชอบนั่งพวกรถไฟใช่ไหมคราวนี้เราก็เลยนั่งเป็นลิมูซีนบัสดูเพราะว่าลิมูซีนบัสเนี่ยคือเขาจะขนกระเป๋าให้เราเลยแล้วเราก็นั่งบัสต่อเดียวมาลงแบบที่ใกล้ๆโรงแรมได้บริเวณที่ใกล้โรงแรมที่สุดของเคบินอันนี้ก็คือจะเป็นที่คาบุกิโจทาวเวอร์นะคะก็รถบัสรอบแรกจะออกตอน 9 โมงก็เมื่อเช้ามาถึงประมาณ 9:50 ก็ถึงแล้วนะคะเขาก็จะไปรับตามแบบเทอร์มินอลต่างๆแล้วก็ตรงดิ่งมาที่ตรงคาบุกิโจเลยนะคะก็ถือว่าสะดวกนะแบบมันไม่เหนื่อยมันไม่ต้องแบบคิ้วกระเป๋าลงต่อรถไฟแบบสถานีอะไรแบบไปดูอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ก็คือแค่ไปซื้อตั๋วที่ตู้เสร็จปั๊บก็ไปที่ตรงที่ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยตามเวลาสักก่อนสมมุติว่าเขาตามทิกเก็ตเขียน 9 โมงเราก็ไปถึงประมาณสัก8:40 8:45นะคะก็จะเริ่มมีคนไปยืนรอแล้วอะไรเงี้ยที่ขึ้นรถบัสอะไรแบบนี้เนาะก็ค่อนข้างสะดวกเราก็เลยรู้สึกว่าก็เผื่อเป็นอีกที่พักหนึ่งที่เป็นทางเลือกดูนะคะเผื่อใครแบบว่าอยากจะมาพักที่นี่นะแต่ว่าที่เนี่ยถ้าอยากจะมาลงที่ชินจูกุสเตชันมันจะอาจจะค่อนข้างไกลหน่อยนะมันจะประมาณสัก900เมตรได้นะคะก็ต้องเดินจากชินจูกุสเตชันมา900เมตรเลยแต่ถ้ามาลงตรงคาบุกิโจทาวเวอร์จะ
เดินจากที่นั่นมาที่โรงแรมประมาณสัก240 เมตร250 เมตรประมาณนี้นะคะก็ถือว่าใกล้เลยนะแล้วก็จะได้ไม่ค่อยพลุงพลังมากด้วยนะราคาแต่ละช่วงมันก็จะไม่เท่ากันเนาะของเรามาสงกรานต์มันก็จะแพงนิดนึงนะคะโอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ที่เอาที่พักในโตเกียวมาฝากกันนะคะแล้วก็ถึงวันที่เราเช่ารถนะคะพอเรารับรถตรวจสอบรถแล้วก็จ่ายตังอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเราก็เริ่มขับรถออกจากโตเกียวกันเลยเราก็มุ่งตรงไปสู่ฮาคุบะได้เลยนะคะก็เราขึ้นทางด่วนไปใช้เวลาทั้งหมดที่จะถึงฮาคุบะเนี่ยประมาณ4 ชั่วโมงเลยนะคะก็ตอนนี้อยู่กับคลิปนี้มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะในปี 2026 นี้นะคะก็เป็นทริปที่เรามาโรดทริปกันนะคะที่ญี่ปุ่นเนาะจริงๆเรามาถึงตั้งแต่2 วันที่แล้วก็บินมาลงที่ฮาเนดะนะคะแล้วก็อยู่โตเกียวก็มีไปช้อปปิ้งก่อนนะคะไปช็อปของแคมป์อะไรอย่างงี้ด้วยนะแล้ววันนี้นะคะเราก็เลยรับรถนะคะแล้วก็มาเริ่มโรดทริปกันเลยนะคะก็บอกรูทคร่าวๆก่อนของทริปนี้นะคะก็คือก็วันแรกจะเป็นวันที่ค่อนข้างจะตีรถค่อนข้างนานหน่อยนะคะประมาณ300-400 กิโลนะคะเพื่อที่จะไปพักที่ฮาคุบะก่อนนะคะแล้วก็อีกวันนึงเนี่ยเราก็ตีรถขึ้นไปพักที่โทยาม่านะคะก็วกกลับมาพักที่มัตสึโมโตะ1 คืนนะคะเตรียมตัวไปแคมปิ้งเนาะแล้วเราก็ลงมาแคมปิ้งกันที่เมืองฟูจิโนมิยะทั้งหมด3 คืนนะคะแล้วก็ไปพักที่ยามานาชิ1 คืนจบท้ายด้วยการไปพักที่จังหวัดชิบะ1 คืนนะคะก่อนที่เราจะไปคืนรถที่สนามบินนาริตะกันทริปนี้ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเราเองไม่เคยขับรถในญี่ปุ่นแบบรถทริปที่ยาวนานขนาดนี้นะคะก็จริงๆเคยมีขับรถที่ญี่ปุ่นเนาะเมื่อนานมาละก็เป็นทริปฮอกไกโดเนาะตอนนั้นใช่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยตอนนั้นแบบไปฮอกไกโดที่ญี่ปุ่นก็เช่าแค่ประมาณสัก3 วันอะไรอย่างเงี้ยก็สั้นๆแต่ว่าครั้งเนี้ยก็หลายวันมากเลยนะที่เรามากันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไว้เราจะทำคลิปรีวิวเรื่องของรถเช่าด้วยนะคะว่าเราเช่ารถมาจากไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะทำรีวิวข้อมูลอย่างอื่นไว้ด้วยนะเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้เรื่องอะไรก็อาจจะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปมาให้ดูอีกทีนึงเนาะแล้วเราก็ขับรถกันไปเรื่อยๆนะคะมองความงามระหว่างทางนะคะบางทีก็เจอทั้งซากุระด้วยนะคะแล้วก็บ้านเมืองสวยๆเนาะมาถึงจุดพักรถกันแล้วเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำหาอะไรกินก่อนตรงนี้คือ Service Area นะคะก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเหมือนมอเตอร์เวย์บ้านเราแล้วมีแบบที่จอดรถอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะมีร้านขายของมีห้องน้ำให้เข้าอะไรแบบนี้ที่นี่ใหญ่นะนี่ที่นี่มีด็อกรันด้วยให้หมามายืดเส้นยืดสายได้นะตัวใหญ่มากมีพวกของปากชำก็มานี่แก้วชขนาดจุดพักรถยังมีแต่มี น่ารักเสียด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็นจุด Service Area ที่ 2 ที่เราพักกันนะคะชื่อว่าโยโกกาวะนะคะที่นี่ก็จะมีทั้งร้านอาหารร้านของฝากร้านซอฟต์ครีมร้านขายกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะคะก็ถือเป็นอีก Service Area ที่ค่อนข้างใหญ่นอกจากนั้นที่สำคัญเลยนะคะใครที่มาหน้าซากุระก็คือแนะนำอยากจะให้แวะจุดนี้จริงๆเพราะว่ามีต้นซากุระที่แบบงดงามมากๆเลยนะถึงจะมีแค่ 2-3 ต้นนะคะแต่พอดีเราไปเนี่ยคือน้องกำลังฟูลบลูมแล้วก็ยังไม่ได้เจอฝนด้วยนะคะก็คือทำให้ดอกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยนะ
ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าน้องๆสวยจริงๆนะคะก็แนะนำเลยใครที่ไป Service Area นะคะก็สามารถแวะตรงโยโกกาวะได้เลยนะคะ สวยนะ นากาโน่ นากาโน่แต่เราออกมาจากน่าจะเริ่มออกนอกเมืองมาแล้วมั้งถ่ายรอเลยถ่ายรอป๊าบไม่เห็นอะไรเลยป๊าบเห็นอยู่หน่อยนึงคันนี้เราไปทำงานเลยจ้ะ ถนนญี่ปุ่นได้อยู่ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกันที่ฮัตโปะวันนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าเดี๋ยวจะไปขึ้นกระเช้าไหมเนาะเพราะว่าก็จริงๆเมฆวันนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะลองขึ้นกระเช้าไปดูวิวภูเขาดูนะ ทางญี่ปุ่นก็ขับง่ายนะคะ แต่ว่าทางบางอันก็อาจจะมีความขรุขระเล็กน้อยนะอาจจะเพราะต่างจังหวัดด้วย แต่ว่าทางด่วนที่เรามาเนี่ยคือแบบเนียนกริปคือแบบว่าขับง่ายมากเลยนะคะโอ้สวยมาก พาโนรามา โอ้ดูดิสวยมากอะ ดีจริงเลย สวยเกินไปครับผมนี่เรามาถึงแล้วฮอปโปะวันหรือว่าฮอปโปะโอเนะเดี๋ยวเราไปขึ้นกอนโดล่าสเตชันนะคะแต่ตอนเนี้ย3 โมงละเขาปิด4 โมงครึ่งเราไม่แน่ใจว่าเขายังให้เราขึ้นอยู่หรือเปล่า just sightseeing. Round trip. So until 3 o'clock. ก็สรุปนะเราไม่ได้ขึ้นเพราะว่ามันปิด3 โมงเย็นนะคะก็ใครที่แบบว่าอยากจะมาต้องมาก่อน3 โมงเย็นนะคะเพราะว่าเขาปิด4 ครึ่งก็จริงแต่ว่าคือหมายถึงว่าด้านล่างด้านล่างตรงเคาน์เตอร์ทิเกตเขาจะไม่ขายหลัง3 โมงเย็นนะคะเรามาหลัง3 โมงไปนิดเดียวเองก็เลยไม่ได้ขึ้นนะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงดีว่าพรุ่งนี้จะมาไหมหรือว่าจะไปที่โทยาม่าเลยนะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Snow Peak Land Station ฮาคุบะนะคะจะไปแวะดูของแคมป์ที่ Snow Peak สักหน่อยแล้วก็ Starbucks ด้วยเนาะว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้อากาศค่อนข้างแบบขมุกขมัวมากเลยแบบว่ายังพอเห็นภูเขานะแต่ว่าเหมือนฟ้ามันแบบมันเมฆมันเยอะมากเลยมันไม่ค่อยเห็นฟ้าเนี่ยมันเป็นแบบขาวๆแบบเนี้ยก็ถ้าใครมาแล้วอากาศดีๆก็น่าจะได้เห็นภูเขาสวยๆนะแล้วจ้าถึงแล้วจ้าไปจ้า Snow Peak Land Station ฮาคุบะที่นี่ก็จะมีขายของ Snow Peak นะคะแล้วก็เขาก็จะทำร้านเดียวกันอยู่ด้วยกันนะเนาะกับ Starbucks นะเดี๋ยวเราจะไปดูของแคมป์กันสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวดูว่าอาจจะกินข้าวที่นี่ไปเลยนะเพราะว่าที่นี่มีขายอาหารด้วยนะคะนี่อาจจะกินที่นี่ไปเลยโอเคโอ้ใหญ่มากทุกคนนี่เข้ามาก็เจอของ Snow Peak เต็มเลยจ้านี่ Limited Edition ของ Land Station ฮาคุบะสีเขียวนี่สวยเชียวแล้วก็เดี๋ยวเราพาเดินดูคร่าวๆนะแต่วิวนี่โอ้โหอลังการมากสวยมากนี่มีเต็นท์ Snow Peak กางไว้อยู่ด้วยนะนี่แต่เราไม่ได้มากางที่นี่นะจริงๆที่นี่เขามีลานกางเต็นท์ด้วยนะทุกคนใครสนใจก็มากางที่นี่ได้ปิดอีกแล้วจ้าโอ้โห
ยังไม่ขายนะจ๊ะเขาขายอีกทีหนึ่งตอนประมาณ4 โมงครึ่งนะคะ ก็คือตอนนี้เรา3 โมงใช่ไหมเรายังไม่ใช่มื้ออาหารเขามาญี่ปุ่นก็ต้องแพลนเรื่องอาหารดีๆเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดตลอดเหมือนบ้านเราเนาะเปิดเป็นแค่มือไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันว่าจะไปสวนโออิเดะก่อนหรือว่าจะรอหรือยังไงแต่ที่นี่ก็ของเยอะอยู่นะของแบบขายของกินด้วยเนี่ยของกินแบบที่แบบเอาไปทำแคมป์ก็ได้หรือเอากลับบ้านไปทำก็ได้แล้วก็สาเกครับเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากก็โปรดักต์อื่นๆก็ค่อนข้างเยอะอยู่เอาเลือกเอาไปกินเดี๋ยวจะเอาไปทำที่แคมป์ มีอะไรไม่รู้ ฮาคุบะเบลน อ๋อ เป็นถุงเลย ถุงริ เป็ ม นถุงเลยโอเค แช่ใช่ ใช้แช่เอา นี่เต็นท์มีนะจ๊ะ นี่ลดราคาด้วย นี่เมดิตี้โดมแต่ว่ามันเป็นแบบพวกรุ่นเก่าหน่อยแล้วเนาะเขาก็เอามาเซลล์นี่ราคาเซลล์นะจ๊ะ ตัวนี้ก็แลนเนสนะจ๊ะเชลเตอร์ไม่ได้ลดนะ ราคาปกติ แต่ว่าบ้านเรามีละก็อย่างอื่นก็มีประมาณนี้นะ ก็เร็วใครแวะมาก็ต้องมาเลยละที่นี่ ห้องน้ำมีภาษาไทยด้วยนะ แสดงว่าฮิตมากคนไทยเกาหลีนี่อันนี้ก็สวยนะเนี่ยสีสวยจัง ได้ของไหมจ๊ะได้ของมานิดหน่อย ของมานิดหน่อย ติดไม้ติดมือ เป็นหมวกกับอะไรนะ กาแฟดิบ กาแฟ ก็ที่นี่ก็สวยดีนะ แบบตกแต่งสวย แล้วก็บรรยากาศดี โอ้ยหนาวลมดีมาก ของก็เยอะดีนะ จริงๆแล้วมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งของแคมป์นะ จริงๆก็ครบ จริงเต็นท์อะไรพวกนี้ก็มีหมดโอเคอยู่ก็แล้วก็ข้างในก็แบบโปร่งโล่งดีเนาะแบบมีสตาร์บัคมีอะไรให้นั่งด้วยนะ ก็แวะมาได้นะคะสายแคมปิ้งแล้วก็วิวภูเขาสวยมากเดี๋ยวเราก็จะอ้อมไปถ่ายข้างหน้าด้วย เห็นภูเขาหิมะชัดมากเลยเทือกเขาจะเป็นแอลสวยมากนะคะ แต่เสียดายวันนี้ท้องฟ้ามัวไปนิดนึง แต่ก็ยังถือว่าสวยอยู่ เนี่ยขนาดแบบฟ้าไม่ฟ้านะยังสวยเลย โอเค อันนี้เรามาเที่ยวสวนโออิเดะพาร์คกันนะคะ ตอนนี้อากาศข้างลมอากาศหนาวนะ แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้หนาวมากนะ แต่พอมีลมก็หนาวใช้ได้อยู่ ตรงนี้ก็เป็นสะพานนี่เลย ตรงเวิร์กนี้แบบว่าสวยดีนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นด้วย รู้ตรงนู้น แต่เดี๋ยวมาถ่ายรูปที่สะพานนี้ก่อน นี่ข้างหลังเราเป็นภูเขาหิมะตรงนี้ นี่
สวยมาก ตอนที่เรามาประมาณต้นเมษานะมันยังซากุระมันยังไม่บานถ้าใครอยากมา ตอนซากุระบานก็มาช่วงประมาณปลายเมษาถึงต้นพฤษภานะคะเขาบอกว่าถึงจะมีต้นซากุระบานนะที่นี่จะแบบบานช้าหน่อยเพราะว่าพื้นที่มันหนาวเนาะพื้นที่มันอยู่สูงก็เลยบานช้ากว่า คือฮาคุบะที่นี่มันตอนที่เรามาช่วงสงกรานต์นะมันจะถือว่าเป็นโลซีซั่นของฮาคุบะนะคะก็คือมันหลายที่มันอาจจะแบบเล่นสกีไม่ได้แล้วหรือแต่ก็ยังมีที่ที่เล่นสกีได้อยู่นะหมายถึงมีลานสกีแต่ว่ามันก็เหมือนปลายฤดูหนาวแล้วอะแล้วก็มันก็ยังไม่สปริงแบบสำหรับเมืองเนี้ยนะมันก็เลยอาจจะดูเงียบเหงานิดนึงนะถ้ามาช่วงสงกรานต์ร้านค้าหรือผู้คนก็อาจจะดูค่อนข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราอะชอบนะก็คือมันเงียบๆดีมันเงียบสงบดีอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ในโตเกียวแบบวุ่นวายมากคนเยอะมากตอนที่เราไปโตเกียวอะอยากออกนอกเมืองเร็วให้เร็วที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยจริงๆก็เดินมาไม่ไกลนะนี่ตรงนี้เลยนี่เดินมานิดเดียวก็คือเราเดินจากสะพานตรงนู้นมาตรงนี้สักน่าจะ200-300 เมตรไม่เกิน200 เมตรมั้งไม่เกินประมาณนี้แม่น้ำตรงนี้ทำให้เรานึกถึงคามิโคจิมากแต่ครั้งนี้เราไม่ได้ไปคามิโคจินะเพราะว่าเขายังไม่เปิดเนาะเลยไม่ได้ไปนะคะครั้งนี้ดีนะดีอยู่เนาะอากาศดีมากเลยอะด้วยความที่ฟ้ามันสลัวๆใช่แต่ถ้าเกิดว่ามีแสงเข้านะโหน่าจะสวยเนาะเป๊ะปังมากกว่านี้ก็อันนี้ก็เลยแบบว่าได้วิวประมาณนี้นะคะแต่ถือว่าดีเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะขอให้ฝนไม่ตก เพราะว่าตอนเราอยู่โตเกียวอ่ะฝนตกตลอดเลยเนาะเกือบตลอดเหมือนกันนะคือของจริงเนี่ยแบบสวยกว่าในจอแน่นอนคือแบบยิ่งใหญ่เนาะไม่หรอกเพราะว่าเราพอมาเห็นด้วยตามันเห็นเทือกเขาชัดกว่าในกล้องไงในกล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบอยากมาบรรยากาศช่วงประมาณอันนี้เราวันที่6 เมษาก็จะประมาณนี้นะคะหมายถึงว่าบรรยากาศเนาะบรรยากาศมันก็จะแบบใครอยากมาดูซากุระมันก็จะยังไม่มีนะมันก็จะเป็นแบบแห้งๆหน่อยเพราะเขายังไม่ออกเนาะถ้ามีซากุระได้วิวนี้แล้วจริงเลยเนาะใช่ดีมากใครทีมปลายเมษาหรือว่าต้นพฤษภาก็ยินดีด้วยนะคะคุณได้สิทธิ์ดูซากุระพร้อมกับวิวนี้นะคะนี่ให้ลงจ้าลงจ้าโอ้ my god อ๋อมุมนี้มุมนี้สวยเว้ยโอเคไปค่ะมีคนอยากทดสอบห้องน้ำของโอเดพาร์คโอ้แย่ละเฮ้ยไปที่ไหนก็ปิดเว้ยวันนี้เว้ยเดินกลับกันโหดูดิภูเขาสวยมากเลยเนาะเป็นลานจอดรถที่วิวสวยมากสุดยอดจริงเมื่อเช้าเรารีบมากเลยนะเมื่อเช้าเรารับรถกันใช่ไหมเราก็เลยยังไม่ได้ให้ดูเลยว่าเราเช่ารถอะไรนี่ครั้งนี้เราเช่ารถซูซูกิจิมนี่มานะคะนี่โคตรจะเท่เดี๋ยวไว้อาจจะทำคลิปรีวิวนะมีใครอยากดูหรือเปล่าก็เดี๋ยวไว้จะทำคลิปรีวิวเช่ารถให้ดูนะคะเราก็เช่ามากับนี่เราเช่ามากับเจ้านี้นะคะดีเลนส์อาคานี่มีแหลกมีอะไรให้ด้วยสามารถทุกของด้านบนได้จริงด้วยนะแล้วคนที่มาส่งรถก็เป็นคนไทยนะใช่คุยอธิบายอะไรได้แบบคิดว่าน่าจะเป็นบริษัทคนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าพวกแอดมินที่แบบตอบไลน์ทุกคนก็เป็นแบบคนไทยหมดเลยสัมภาระของเราในการมาญี่ปุ่น11 วันแล้วก็มีแคมปิ้งด้วยนะมันก็เลยจะดูเยอะมากๆเลยนะดูเนี่ยคือกระเป๋าแคมปิ้งคืออุปกรณ์แคมปิ้งทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าใบนี้แล้วก็เต็นท์นี่ที่เราไปได้มาจากOutdoor Tokyoนะคะเต็นท์ใหม่จ้านอกนั้นก็สัมภาระก็คืออันนี้จะนั่งได้แค่2 คนนะคะแล้วก็ข้างหลังจะทุกของอย่างเดียวเลยนั่งไม่ได้แล้วนั่งได้แค่2 คนด้านหน้าบรรทุกไม่หมดเนี่ยจริงๆก็สามารถวางข้างบนได้วางบนได้ก็จะมีเชือกอยู่ในนี้เป็นเชือกที่แบบว่าใช่เอาไว้รัดข้างบนได้ก็คือบรรทุกข้างบนได้นะ
เกิดว่าใครไม่พอ ใช่ใช่ แต่เราก็กลัวแบบเปียกฝนอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามยัดให้อยู่ในตรงนี้ดีกว่า โอเคหาที่ไปต่อตอนนี้เย็นแล้วเดี๋ยวคิดว่าจะเข้าที่พักเลยดีไหมก่อนเข้าที่พักเราไปแวะเซเว่นกันก่อนโอเคนี่ล่ะเพื่อนเพิ่งพายำย่า ใช่ กินอะไรดีน่ากินเนาะ อ๋อที่0%0%อันนี้เบียร์แพง โอเคก็เรามาเข้าที่พักกันแล้วนะคะ ที่พักที่นี่ชื่อเคมิจิเฮาส์นะคะเป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆแหละเป็นเหมือนแบบหลังเดียวเนาะแล้วก็เป็นเหมือนแชร์บาร์รูมด้วยกันมีที่จอดรถมีอะไรโอเคแล้วก็ราคาไม่แรงนะคะราคาดีเลยอันนี้เราจะนอนกันแบบเตียงแยกด้วยแบบห้องแบบค่อนข้างกว้างประมาณนึงเนาะมีที่ให้กินข้าวด้วยที่นี่นะคะเช็คอินแบบไม่เจอคนเลยนะไร้คนสุดๆก็คือตั้งแต่ทางเข้าประตูเขาก็จะมีส่งรหัสมาให้เราใน booking.com นะคะเจ้าของ guest house เขาก็จะให้รหัสประตูมาประตูที่เข้า guest house ใหญ่มาก่อนพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเจอ iPad ที่แบบว่าบอกว่าให้เราแบบเช็คอินแบบเซลล์เช็คอินเองแล้วก็ถ้าเป็นรหัสของที่จะต้องเช็คอินน่ะเขาให้มาในอีเมลประมาณนี้ก็เช็คอินไปตามปกติเขาก็จะมีให้ reservation number หรือว่าเบอร์การจองมานะคะก็กรอกไปแล้วก็จะต้องมีกรอกพวกข้อมูลของผู้เข้าพักถ่ายพาสปอร์ตก็ถ่ายด้วย iPad อะไรแบบเนี้ยคือทำเองหมดแล้วก็กรอกแบบรายละเอียดของเราอะไรเงี้ยเซ็นชื่อก็เซ็นใน iPad เลยแล้วก็พอเช็คอินเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เลขห้องมาเป็นแบบเราให้ห้องเบอร์ E มาแล้วก็ให้รหัสห้องอีกนึกออกไหมคือจะเข้าออกทุกอย่างด้วยรหัสหมดที่นี่นะก็ไม่เจอคนเลยไม่เจอคนเลยก็แปลกๆดีเราก็ไม่เคยนอนแบบนี้ก็ไม่เคยนอนปกติถ้าเป็นเกสต์เฮาส์เราจะรู้สึกว่าจะต้องมีเจ้าของเกสต์เฮาส์ออกมาต้อนรับมีพนักงานมีพนักงานมีอะไรอย่างนี้แต่อันเนี้ยไม่มีเลยไม่เจอคนเลยนะจ๊ะแล้วก็ดูเงียบๆเนาะที่นี่อาจจะไม่ค่อยด้วยความโลซีซั่นอาจจะแบบไม่ค่อยมีคนมาพักเท่าไหร่ใช่อาจจะมีแขกน้อยวันนี้ก็อาจจะเห็นรองเท้าอยู่เนาะน่าจะมีคนมีคนพักแต่ว่าไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ที่นี่อย่างที่บอกเป็นแชร์บาร์รูมก็คือต้องใช้ห้องน้ำห้องส้วมอะไรเงี้ยต้องลงไปใช้ชั้น1นะคะพวกที่พักอาจจะอยู่ชั้น2ไม่มีลิฟต์นะที่นี่ก็ต้องแบกของขึ้นมาเองขึ้นบันไดแต่อย่างชั้น1มันจะมีห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็มีห้องส้วมแยกกันก็แล้วก็มีส่วนกลางนะที่ไปนั่งเล่นได้เป็นพวกโซฟาอะไรเงี้ยไปนั่งทานข้าวตรงนั้นได้อีกส่วนหนึ่งจะเป็นห้องครัวก็คือห้องครัวจริงจังเลยนะคือทำกับข้าวได้เลยมีอ่างล้างซิงค์ล้างจานอะไรใหญ่ๆเลยนะก็พวกไมโครเวฟเครื่องต้มน้ำร้อนอะไรมีหมดแต่ว่าถ้าเป็นไมโครเวฟเนี่ยจริงๆถ้าชั้น2เนี่ยก็มีนะตรงบันไดก็จะมีไมโครเวฟให้ด้วยจะมีเป็นซิงค์ล้างหน้าอยู่เล็กๆอันหนึ่งตรงมุมห้องชั้น2เหรอตรงชั้น2ใช่นิดเดียวนิดนึงฟีลแบบมี1อันแบบเผื่อแป้งฟันอะไรเล็กน้อยล้างหน้าใช้น้ำล้างมืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องลงไปแล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้วยใช่เผื่อแบบบางทีบางคนเขามาเล่นสกีหรือว่ามาอยู่นาน
อะไรแบบเนี้ยฝรั่งเยอะไงแถวเนี้ยก็จะเผื่อจะซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอบผ้าได้ก็ครบนะค่อนข้างครบค่อนข้างครบแต่ว่าอาจจะเนี่ยแหละก็รู้สึกว่าไม่เจอใครเลยเนาะไม่เจอคนเลย แต่ก็โอเคแบบก็ถือว่าเขาก็ทำเรียบร้อยก็ทำเรียบร้อยก็สะอาดนะพื้นที่โอเคอยู่เราก็จะกินข้าวเย็นกันละเนาะก็ไปพึ่งพาเซเว่นพึ่งพายามย่าอีกแล้วนะจ๊ะใช่ครับผมมีหลายอย่างมากสุดท้ายก็ตายที่เซเว่นมีเซเว่นที่ใกล้ๆเลยห่างกันขับรถนาทีเดียวนี่เดียวแป๊บเดียวจริงๆก็นี่ก็ไปได้หลายอย่างมาจากเซเว่นนะคะก็เดี๋ยวมากินกันก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ค่อนข้างจะขับรถเหนื่อยอยู่เหมือนกันเนาะขับรถไกลแบบเหมือนเป็นวันที่ต้องขับรถเยอะที่สุดแล้วเพราะว่าตีรถจากโตเกียวออกมามันก็เลยอาจจะได้เที่ยวแบบไม่เยอะมากแล้วก็เหมือนเป็นรถทริปเนาะบางทีอยากแวะพักที่ไหนก็แวะอะไรอย่างเงี้ยเห็นตรงไหนแบบเราแบบว้าวกับแบบเนี่ยอย่างเซอร์วิสแอเรียอย่างเงี้ยมันก็จะแบบนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราว่าเราจะรีบไปหรือจะอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างอิสระดีนะไม่ต้องรอรอบรถไฟรถบัสเท่าไหร่สะดวกจะไปไหนจะแวะที่ไหนก็ทำได้หมดแต่ก็อาจจะแบบว่าต้องทำตามกฎจราจรเขาหน่อยอะไรเงี้ยต้องระวังขับรถต้องระวังนิดนึงเรื่องความเร็วจำกัดความเร็วหรืออะไรเงี้ยก็ต้องคอยดูดีๆด้วยว่าแบบช่วงไหนเขาจำกัดความเร็วหรือเปล่าแล้วก็พวกป้ายหยุดอะไรต่างๆก็ต้องระวังมากๆไปหยุดนี่ตัวดีเลยเราต้องหยุดนิ่งๆแล้วก็ไปต่ออะไรเงี้ยเนาะใช่ก็ใครจะมาก็ดูพวกกฎจราจรของญี่ปุ่นไว้ด้วยก็ดีนะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันที่2ของการรถทริปเนาะเดี๋ยวเราจะมีแพลนไปโทยาม่านะคะเดี๋ยวกะว่าจะไปเที่ยวที่ในตัวเมืองโทยาม่าก่อนยังไงเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะคะโอเคก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายครับแรงเหรอรถเปรี้ยวนิดนึงมาแล้วจ้าราเมงโอ้ยตายไปเลยสวยตายไปเลย